นะครับผมทีวีซัมซุง32 นิ้วนะพี่น้องเนาะบัตรรับประทานอาหารร้านมานิดเลสรองนะครับผม 1,000 บาทจำนวน3รางวัลด้วยกันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะพี่น้องเด้ออย่างน้องอยู่กทมอยากไปดูมากค่ะเสียดายวันนี้ไม่มีไลฟ์โอ้ติดตามตอนต่อไปนะครับผมมีไลฟ์เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมพี่แม่ทางไก่เนาะพี่น้องเนาะพี่แม่ทางกทมนะครับผมทางต่างประเทศนะครับผมทุกจังหวัดนะครับผมที่บ่สามารถเดินทางมาหอจอดถึงเลยนะครับผมรอติดตามรับชมทางไลฟ์นะครับผมรออีกไม่นานนะครับผมรับชมกับจุกๆนะพี่น้องเด้อทางไลฟ์สดปิดนะครับผมไลฟ์สดโล่งๆนะครับผมที่แม่ถึงเสียเดียวนะพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผมพี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดนะพี่น้องเด้องานหมอลำ4 มุ้งเมืองขอนแก่นนะครับผมงานแรกในฤดูกาลนี้นะครับผมของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมบอกข้อ3มือแรงเด้อพี่น้องเด้อออกมาให้กำลังใจลูกหลานหน่อยครับพี่น้องครับผมน้องนอนพักผ่อนอยู่นะครับผมน้องนอนพักผ่อนอยู่ครับพี่น้องครับหน้างานคืนนี้พี่น้องเดินกว้างพี่น้องตอนนี้เวทีกำลังขึ้นนะครับผมเวทีกำลังตั้งครับผมคนร้ายหลายพี่น้องขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องน้องวัวโซ่ด้วยพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้นะครับผมเดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานมาล่ำเสียงเมืองโลกพวกสะกอนกันแตกบึ้มอยู่พี่น้องคนเยอะมากเลยนะครับผมอยากให้มาจังหวัดนนทบุรีมากจังต้องติดตามคิวงานเดือนหน้านะครับผมแต่ว่าเดือนนี้นะครับผมไม่มีคิวงานออโต้ทมนะครับส่วนพี่น้องที่รอรับชมทางกปิดรออีกมือ2 มือด้วยพี่น้องเด้อเร็วๆนี้นะครับผมจะรับชมกปิดกันแท้แน่นอนพี่น้องครับผมเพราะว่า11เพลงพอใจลูกจ๋านะครับผมตอนนี้สคริปต์ยังปรับอยู่นะครับผมเร็วๆนี้มีแน่นอนนะครับผมเพลงครูพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับผมเล่นอยู่บ้านยังอาจารย์อยู่ที่บกส3ขอนแก่นนะครับผมมารีวิวร้าน3โภชนาบายาดองเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบอร์สภาพพี่น้องไปเบิ่งร้านมาริสาพี่น้องมาริสาเปิดร้านได้พี่น้องปีนี้ครับผมแข่งกันกับกำนันแพร่พี่น้องมาริสากับกำนันแพร่เปิดร้านแข่งกันพี่น้องเดี๋ยวเบอร์สภาพไปเบิ่งครับผมอันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะครับผมบรรยากาศหลังเวทีเนาะพี่น้องเนาะเล่นเสือกำลังตื่นมากพี่น้องยกล่างยกอย่างพี่น้องแตกก้นอยู่พี่น้องอันนี้จะไปอาบน้ำนะครับผมคืนนี้ขอให้คนเยอะแยะเลยนะจ๊ะขอบพระคุณนะครับผมฝากสวัสดีไอแพดนะจ๊ะครับผมเดี๋ยวเบอร์สิพาพี่น้องไปหาหลังมาริสานะเด็กพี่น้องมาริสามียังไงเส้นเนี่ยนี่ค่ะว้ายสลับเบาเบิร์ดก่อนมูเลยดิเอาเตะขอบพระคุณด้วยนะครับผมโอ้ไม่ขอแค่เจียวพร้อมหมอจะลูกซินมีเขาแค่เจียวมีคนเส้นไปแต่ว่ามีเบาเบิร์ดจะเส้นโอ้โดนจ่ายสดเลยจ้ะมีเงินจ่ายสดเลยหมดแรงมีครบกับพี่น้องมือแรกล้างหานต้องใส่เอาเปิดคางกันเดี๋ยวนี้เลือกกันสิให้พี่เมียพนมเมนอยู่ครับเบิ่งให้มันเป็นจานเบิ่งให้มันเป็นสีขั้นมันยังก่อยอยู่นั่งกันผู้ใหญ่เขาใหญ่เขาเดี๋ยวเขาแพนอย่างมาหลายแล้วกันไอ้ครับเนี่ยนะกับน้อยเครียดไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อครับผมครับแมน
นะครับผมเดินนี่ถ้าจอดเครื่องบินได้พร้อมพี่น้องครับผมเมื่อแรกพี่น้องผู้ใดเอาเครื่องบินมากกับจอดได้เด้อพี่น้องเด้อบขส3ขอนแก่นเด้อพี่น้องคืนนี้มาเจอกันนะครับผมมาบ่ยากพี่น้องมาเสร็จรอบเมืองออก